สวัสดีค่ะ วันนี้มีบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีในอำเภอพานจังหวัดเชียงรายมานำเสนอค่ะ รหัสทรัพย์ PCR 2601ตัวบ้านตั้งอยู่ที่บ้านสันละคร ตำบลสันมะเค็ด บนเนื้อที่ทั้งหมด 101 ตารางวา เป็นบ้านพร้อมเข้าอยู่ เหมาะสำหรับอยู่อาศัย 2-4 คนค่ะ ตัวบ้านมี 1 ห้องนอน ซึ่งสามารถต่อเติมเพิ่มเป็นอีก 1 ห้องได้ พร้อม 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และมีโรงจอดรถให้เรียบร้อย ตัวบ้านอยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวค่ะ ทำเลถือว่าโดดเด่นมาก ใกล้ตลาดสดบ้านสันละครเพียง 400 เมตร ใกล้โรงเรียนนครวิทยาคมประมาณ 650 เมตร และอยู่ห่างจากเทศบาลตำบลสันมะเค็ดเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับราคาขายอยู่ที่ 500,000 บาทถ้วน ค่าใช้จ่ายที่กรมที่ดินออกคนละครึ่งนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินราคาน่าคบแบบนี้ ถือว่าคุ้มค่าและหาไม่ง่ายในโซนอำเภอพานค่ะ ถ้าสนใจหรืออยากนัดดูสถานที่จริง สามารถโทรหรือไลน์สอบถามได้ที่คุณมานพ เบอร์ 0914783706 ได้ตลอดเวลานะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดบ้านและที่ดินดีๆ ราคาน่าสนใจแบบนี้ค่ะ